เนี่ยลูกชายตอนนี้ไปเป็นทหารอยู่ค่ะสมัครไปเองเลยค่ะตอนนี้เขาท้องได้ประมาณ7 เดือนแล้วค่ะอยู่กรุงเทพค่ะตามสามีเขาไปอยู่แล้วก็ไปทำงานที่กรุงเทพค่ะเป็นหมอค่ะตอนนี้ก็ไปฝึกงานอยู่ต่างจังหวัดนะคะห่วงในเรื่องการเป็นอยู่นะคะมันคงไม่สบายเหมือนบ้านเราอาหารการกินหรืออะไรเงี้ยนะคะงานก็อาจจะยุ่งโดยส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนเข้มแข็งนะคะแต่ว่าเราก็แบบเราเป็นแม่นะคะบางทีเราก็อดเป็นห่วงแต่เราก็แสดงให้ลูกเห็นไม่ได้อะค่ะว่าเราห่วงเขาอะค่ะเพราะว่ายิ่งเขาไปทำงานในที่ที่อันตรายแบบนั้นเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างมีเขียนจดหมายมาหาแม่ว่าแม่ไม่ต้องห่วงอยู่สบายดีแต่ความจริงมันก็ไม่ใช่หรอกเราก็รู้กันอยู่ไปอยู่แบบนั้นมันไม่มีทางสบายอยู่แล้วตอนนี้เขาก็กำลังจะเป็นแม่คนละก็ห่วงเรื่องสุขภาพเขาเป็นคนทำกับข้าวไม่เก่งเขาก็กลายเป็นแม่บ้านแกงถุงไปละวันนี้คุณแม่จะทำอะไรส่งไปให้น้องทรายทานคะค่ะแม่ก็จะมาทำเมนูโปรดของลูกสมัยเด็กๆนะคะแกงจืดเต้าหู้หมูสับใส่ดอกขจรแล้วก็ผัดบรอกโคลีหมูกรอบค่ะแล้วเมนูก็ง่ายๆค่ะไม่ได้อะไรวิสวาลาเพราะทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นแต่ทำทีไรเนี่ยก็กินข้าวเกลี้ยงทุกครั้งเลยอะค่ะอาหารที่เขาชอบก็จะเป็นแกงเลียงกุ้งสดผัดผักรวมมิตรเขาก็อยากกินอะไรที่แม่ทำให้เขากินนั่นแหละเขาเคยชมเราจะเหลือเลยไม่เคยชมคนอื่นหรอกต้องชมแม่ตัวเองก็จะทำไก่ตุ๋นยาจีนกับไข่เจียวชะอมฟูค่ะก็เคยถามเขานะคะเขาก็บอกว่าแม่ทำให้เขาทานเนี่ยมันอร่อยที่สุดแล้วจากไหนครับมาจากกรุงเทพเลยของจากใครคะลูกจำได้ไหมเนี่ยค่ะลูกจำได้ไหมจำได้ค่ะมั่นใจแน่นอนก็อันนี้อะไรคะเหมือนของแม่เลยค่ะน้องฝ้ายลองเปิดเกดเรามาทักทายกันก่อนสัญลักษณ์ของเราแม่ลูกทรายเป็นยังไงบ้างลูกเหนื่อยไหมเนาะอดทนนะลูกนะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปลูก
กดแม่คิดถึงเกดมากนะ มากถึงมากที่สุด อยากจะคุยอยากจะพูด อยากจะทำอาหารให้ลูกกิน แต่ทีนี้เกดอยู่ไกลอ่ะแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง แม่ก็เลยมาทำอาหารเพื่อให้หายคิดถึง จะสอนให้ลูกทำด้วย ดูแลตัวเองด้วยนะลูกอยู่ที่นั่นน่ะเพราะว่าถ้าลูกเป็นอะไรไปนะคะ คุณหมอก็ไปดูแลคนอื่นไม่ได้นะลูกนะ แล้วอาหารเนี่ยคือทานของที่มีประโยชน์บ้างนะลูกนะเพราะงานก็หนักอยู่แล้ว เมนูที่แม่จะทำให้หนูวันนี้ก็คือแกงจืดเต้าหู้หมูสับง่ายๆเลยนะลูกต้มน้ำก่อนนะลูกนะต้มน้ำให้เดือดแล้วหนูก็ใส่ซุปก้อนลงไปนะลูกนะระวังกระทะมันไหม้ถ้าไฟแรงหนูต้องลดไฟลงหน่อยนะลูก สวัสดีลูกโอแม่ดีใจนะวันนี้มันได้มาพูดกับหนูทางนี้ อยากจะเจอแต่ก็เราคงอยู่ไกลกันเราก็เจอกันไม่ได้ ตอนนี้ก็มีครอบครัวแล้วมีสามีมีลูกต้องคอยดูแลหัดทำกับข้าวบ้าง วันนี้ทางทีมงานเขาจะให้แม่ทำเมนูอาหารที่หนูชอบ แต่แม่คิดว่าแม่สอนหนูดีกว่าเพื่อที่หนูจะได้ไปทำให้สามีและลูกทานเพื่อสุขภาพที่ดี ชีวิตคนมันไม่แน่ไม่นอนแม่อาจจะอยู่กับหนูวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ แต่ต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นแม่จะสอนหนูทำเมนูอาหารง่ายๆที่หนูชอบกินมาตั้งแต่เด็กเผื่อวันหนึ่งข้างหน้าที่แม่ไม่อยู่แล้ว อาหารนี้เป็นตัวแทนของแม่อยู่ดูแลหนูตลอดไปรากผักชีนี้เราต้องทุบก่อนนะลูกแล้วก็ใส่ไปในหม้อเห็ดหอมแล้วต้องแช่น้ำ คงอร่อยสู้แม่ไม่ได้ แต่ว่าจะลองทำให้ดีที่สุดค่ะ แกรู้ว่าเราเหนื่อยแกก็ตั้งใจทำให้ลูกกินนะครับอยากกลับไปกินทุกๆวันเลย ก็อยากบอกว่าหนูก็ชอบกินกับข้าวฝีมือแม่ที่สุด ในโลกกันกว้างใหญ่ไม่